ณอาณาจักรแห่งหนึ่งซึ่งร่ำรวยมั่งคั่งเป็นอย่างมากอาณาจักรแห่งนี้ตั้งอยู่บนเส้นทางคาราวานการค้าที่คึกคักที่สุดสายหนึ่งทำให้มีพ่อค้าจากต่างแดนเดินทางผ่านไปผ่านมามากมายและมีสินค้าจากหลากหลายแห่งมาขายการค้าขายก็รุ่งเรืองเฟื่องฟูเป็นอย่างมากพระราชาผู้ครองดินแดนแห่งนี้มีพระธิดาเพียงองค์เดียวเท่านั้นและพระองค์ก็รักพระธิดาดั่งแก้วตาดวงใจหากนางอยากได้อะไรพระราชาก็ไม่เคยขัดแต่ถึงแม้จะรักเพียงใดก็ตามพระธิดาที่เป็นผู้หญิงก็ไม่อาจปกครองอาณาจักรได้พระองค์จึงได้หมายตาลูกชายของอมาตย์ใหญ่ที่คอยช่วยงานพระองค์มานานหลายสิบปีมาเป็นเขยให้ได้เพราะเขาเป็นชายหนุ่มที่มีรูปร่างหน้าตาดีทั้งยังมีชาติตระกูลดีไม่ใช่ลูกชาวบ้านหรือพ่อค้าที่ไหนพระราชาจึงมองว่าเขาเหมาะสมกับเจ้าหญิงอย่างที่สุดทว่าเมื่อพระราชาเอ่ยกับพระธิดาในเรื่องนี้พระธิดาก็รู้สึกไม่พอใจนักแต่ไม่กล้าแสดงออกมาเพราะนางรู้ดีว่าลูกชายของมหาอมาตย์นั้นเป็นคนที่นิสัยไม่ดีหยิ่งทะนงตนและดูถูกดูแคลนผู้อื่นอีกทั้งยังเลี้ยงดูหญิงสาวมากมายอยู่ที่คฤหาสน์โดยให้พวกนางคอยปรนนิบัติดูแลเหมือนกับว่าเขาเป็นสุลต่านที่มีหญิงสาวมากมายอยู่ในฮาเร็มพอเจอหน้ากันเจ้าหญิงจะแสดงออกอย่างชัดเจนว่าไม่ชอบพอลูกชายของมหาอมาตย์แต่เขาก็ทำเหมือนมองไม่เห็นและยังแสดงท่าทีเอาใจใส่เอาอกเอาใจเจ้าหญิงเพื่อเอาชนะใจเธอและเพื่อให้พระราชาเห็นว่าเขาเป็นชายหนุ่มที่ดีพอที่จะได้ครองคู่กับเจ้าหญิงและสามารถปกครองอาณาจักรสืบต่อไปภายหน้าเจ้าหญิงรู้สึกเบื่อหน่ายกับการตามติดของลูกชายมหาอมาตย์นางจึงมักจะแอบหลบหนีออกไปเที่ยวนอกเมืองไปตลาดไปดูกองคาราวานจากต่างเมืองรวมไปถึงเลือกซื้อสินค้าที่พ่อค้าต่างแดนนำติดตัวมาขายด้วยทุกครั้งเวลาที่ออกจากวังเจ้าหญิงจะส่งม้าไปโดยมีนางกำนันคนสนิทตามไปด้วยวันหนึ่งเกือกม้าทรงของเจ้าหญิงเกิดชำรุดเจ้าหญิงจึงให้นางกำนันไปหาร้านตีเหล็กเพื่อทำการซ่อมแซมเกือกม้านางกำนันหายไปครู่หนึ่งก็บอกว่าตรงท้ายตลาดมีร้านตีเหล็กเล็กๆอยู่หนึ่งร้านนางสอบถามมาแล้วว่าช่างที่ร้านนั้นฝีมือดีและคิดราคาเหมาะสมไม่เอาเปรียบลูกค้าถ้าอย่างนั้นเจ้าจงพาเราไปเจ้าหญิงสั่งนางกำนันโดยที่เจ้าหญิงลงจากหลังม้าแล้วเดินจูงม้าด้วยตัวเองทางนี้เพคะนางกำนันผายมือให้เจ้าหญิงเดินนำหน้าไปตามทางนั้นเมื่อมาถึงร้านตีเหล็กที่มีขนาดเล็กทว่ามีลูกค้าอยู่หลายคนเจ้าหญิงที่วันนี้แต่งกายเหมือนหญิงชาวเมืองทั่วๆไปเพื่อไม่ให้ใครมองออกว่านางคือเจ้าหญิงของอาณาจักรนี้ก็ได้เดินเข้าไปในร้านโดยไม่มีท่าทีรังเกียจท่านจะช่วยตีเกือกม้าให้เราใหม่ได้หรือไม่เจ้าหญิงเอ่ยขึ้นเมื่อเข้าไปในร้านตีเหล็กที่ระอุไปด้วยไอร้อนช่างตีเหล็กรูปร่างกำยำล่ำสันก็วางงานตีเหล็กในมือลงแล้วเดินออกมาหาเจ้าหญิงรูปร่างของเขาสูงใหญ่ทว่าเจ้าหญิงดูไม่ออกว่าเขามีหน้าตาเป็นเช่นไรเพราะใบหน้าของเขามอมแมมไปด้วยเขม่าวควันแต่เขาก็พยายามเช็ดหน้าด้วยผ้าผืนเล็กและค้อมกายให้กับเธอได้ขอรับนายหญิงเขาเอ่ยอย่างนอบน้อมก่อนจะหันไปบอกกับลูกค้าผู้ชายอีก 2-3 คนที่นั่งรออยู่ในนั้นว่าเขาขอทำงานให้เธอก่อนเพราะเธอเป็นผู้หญิงหากปล่อยให้รอนานอาจจะกลับบ้านมืดค่ำได้ทุกคนในที่นั้นเห็นด้วยกับชายหนุ่มไม่มีใครขัดแย้งจากนั้นชายหนุ่มจึงเชื้อเชิญให้เธอไปนั่งรอที่หน้าร้านของเขาเพราะในร้านมีแต่ไอร้อนของไฟเจ้าหญิงทำตามที่เขาแนะนำนางกำนันจึงนำเสด็จเจ้าหญิงออกไปด้านนอกชายหนุ่มสังเกตเห็นท่าทางนอบน้อมที่หญิงอีกคนแสดงออกกับเธอเขาก็พอจะมองออกว่าคนที่มาขอให้เขาตีเกือกม้าให้นี้ต้องมีฐานะไม่ธรรมดาชายหนุ่มใช้เวลาไม่นานก็ซ่อมแซมเกือกม้าสำเร็จเขาได้นำเกือกม้ามาใส่ให้กับม้าได้อย่างคล่องแคล่วรวดเร็ว
และในตอนนี้นี่เองเจ้าหญิงเพิ่งได้เห็นใบหน้าของเขาชัดๆเพราะชายหนุ่มเช็ดหน้าเช็ดตามาแล้วจนสะอาดเมื่อได้เห็นหน้าของเขาเจ้าหญิงก็ตกหลุมรักเขาในทันทีเพราะชายหนุ่มมีหน้าตาหล่อเหลาไม่แพ้ลูกเสนาอมาตย์คนใดในเมืองเพียงแต่เขาใส่เสื้อผ้าที่มอมแมมไปหน่อยเท่านั้นแต่รูปร่างและหน้าตาของเขาไม่ได้ด้อยไปกว่าใครเลยชายหนุ่มช่างตีเหล็กเองก็รู้สึกชอบใจในตัวเจ้าหญิงชอบที่เธอมีความเก่งกล้าสามารถขี่ม้าตัวโตได้อย่างคล่องแคล่วเขาจึงคิดว่าเธอต้องเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งไม่ได้เป็นหญิงสาวอ่อนแออ่อนแอนเอาแต่แต่งตัวสวยๆเพื่อไปนัดดูตัวหาคู่ครองที่ร่ำรวยพอๆกันเหมือนลูกสาวขหบดีหลายคนในเมืองเจ้าหญิงจ่ายเงินให้เป็นค่าแรงสำหรับการตีเกือกม้าและยังมอบให้เขามากกว่าราคาที่เขาเรียกเสียด้วยแม้ชายหนุ่มจะพยายามคืนเงินแต่เจ้าหญิงก็บอกว่าเป็นค่าตอบแทนที่เขาอุตส่าห์ลัดคิวให้เธอก่อนชายหนุ่มจึงค้อมกายแล้วขอบคุณเจ้าหญิงแล้วยืนรอจนเธอค่อยๆย่างเหาะม้าจากไปโดยมีหญิงรับใช้ตามไปไม่ห่างนับจากที่ได้เจอหน้าและได้พูดคุยกันทั้งสองต่างก็เฝ้าคิดถึงกันจนในที่สุดเจ้าหญิงก็ล่อไปพบช่างตีเหล็กอีกทั้งสองแอบพบกันอยู่บ่อยครั้งและต่างก็มีใจผูกสมัครรักใคร่ต่อกันเจ้าหญิงชอบที่ช่างตีเหล็กเป็นคนดีขยันขันแข็งส่วนช่างตีเหล็กเองเมื่อได้รู้ว่าหญิงที่เขาหลงรักเป็นถึงเจ้าหญิงก็รู้สึกเจียมเนื้อเจียมตัวเพราะรู้ว่าตนนั้นช่างต่ำต้อยแต่เจ้าหญิงก็ยืนยันว่าเธอไม่ได้มองคนที่ฐานะและขอให้เขาจงภาคภูมิใจในความเป็นคนดีของตนเองเมื่อความรักสุขงอมเจ้าหญิงก็ได้นำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระบิดาของนางพระราชาตกใจมากที่เจ้าหญิงไปชื่นชอบช่างตีเหล็กผู้แสนต่ำต้อยไม่มีสกุลเป็นกำพร้าอีกทั้งยังยากจนเหลือแสนพระราชาจึงหาทางหว่านล้อมให้เจ้าหญิงเลิกกับช่างตีเหล็กเสียและบอกว่าลูกชายของมหาอมาตย์ต่างหากคือผู้ชายที่เหมาะสมและคู่ควรกับเจ้าหญิงที่สุดเจ้าหญิงไม่โอนอ่อนคล้อยตามคำหว่านล้อมของพระบิดานางยังคงยืนยันว่าช่างตีเหล็กเป็นคนดีและเหมาะสมคู่ควรกับนางที่สุดเหมาะสมกว่าลูกชายของมหาอมาตย์ที่เป็นคนจิตใจโหดร้ายและมีเล่ห์เหลี่ยมไม่น่าคบหาเจ้าหญิงยื่นคำขาดกับพระบิดาว่าหากไม่ยอมให้นางได้ครองคู่กับช่างตีเหล็กนางก็จะไม่ยอมแต่งงานกับใครเลยและถ้าหากพระราชาบีบบังคับให้นางแต่งงานกับลูกชายของมหาอมาตย์นางก็จะฆ่าตัวตายพระราชากลุ้มพระทัยมากจึงได้นำเรื่องนี้มาปรึกษากับมหาอมาตย์และลูกชายทั้งสองจึงช่วยกันวางแผนที่จะทำให้เจ้าหญิงยอมเลิกรากับช่างตีเหล็กและยอมแต่งงานตามที่พระราชามีความประสงค์แค่พระองค์ยื่นข้อเสนอ2 ข้อให้ช่างตีเหล็กยอมทำตามหากมันทำได้ก็ทรงยอมให้ทั้งสองแต่งงานกันแต่ถ้าช่างตีเหล็กทำไม่ได้ก็ให้ทั้งสองเลิกคบกันอย่างเด็ดขาดไม่อย่างนั้นช่างตีเหล็กจะต้องโทษประหารหากเป็นเช่นนี้รับรองว่าเจ้าหญิงต้องยอมทำตามพระองค์อย่างแน่นอนพะยะค่ะลูกชายมหาอมาตย์จอมเจ้าเล่ห์ออกอุบายให้พระราชาแล้วมันจะยอมรับเงื่อนไขนี้หรือต้องยอมสิพะยะค่ะเพราะมันอยากแต่งงานกับเจ้าหญิงอย่างถูกต้องและอยากให้พระองค์ยอมรับยังไงผู้ชายที่ยึดมั่นในเกียรติและศักดิ์ศรีอย่างมันก็ต้องยอมทำตามอย่างแน่นอนลูกชายมหาอมาตย์อย่างมั่นใจดังนั้นพระราชาจึงเรียกองค์หญิงให้เข้ามาพบและส่งยื่นเงื่อนไขตามที่ได้รับการแนะนำมาซึ่งเจ้าหญิงเองก็มีท่าทีหนักใจเป็นอย่างมากถ้าลูกอยากแต่งงานกับเจ้าช่างตีเหล็กโดยที่ให้พ่อยอมรับการแต่งงานครั้งนี้อย่างเต็มใจลูกก็ต้องยอมให้เจ้าช่างตีเหล็กยอมรับเงื่อนไขของพ่อแต่เขาจะทำได้หรือเพคะเงื่อนไขที่เสด็จพ่อมอบให้เขามันยากเกินไปและยังมีถึง2 ข้อด้วยมันไม่ยากดอกถ้ามันอยากแต่งงานกับลูกมันก็ต้องทำตามเงื่อนไขของพ่อให้ได้เพราะจะแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเจ้าช่างตีเหล็กมันพยายามแค่ไหนที่จะทำให้ตนเองคู่ควรพอจะครองคู่กับลูกสาวของพระราชาหากมันไม่ยอมรับเงื่อนไขนี้แสดงว่ามันไม่รักลูกจริงและมันยังเป็นคนไม่เอาไหนไม่คู่ควรกับลูกของพ่อ
เมื่อเจ้าหญิงนำเรื่องนี้ไปบอกกับชายคนรักเขาก็มีท่าทีหนักใจไม่แพ้กันแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็บอกกับเจ้าหญิงว่าเขาจะพยายามทำให้เต็มที่การขุดคลองชักน้ำจากลำธารบนเขาให้ไปถึงพระราชวังนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายแต่มันคงไม่ยากเกินไปหากข้าจะลองพยายามทำดูช่างตีเหล็กเอ่ยถึงเงื่อนไขที่พระราชาอยากให้เขาทำนั่นก็คือพระราชาต้องการให้เขาขุดคลองสายเล็กเพื่อผันน้ำจากลำธารไปสู่พระราชวังโดยพระองค์อ้างว่าปีนี้อาณาจักรได้ประสบภัยแล้งน้ำกินน้ำใช้ในพระราชวังมีปัญหาจึงต้องการให้ว่าที่บุตรเขยช่วยเหลือด้วยการขุดคลองผันน้ำจากลำธารที่ไหลจากน้ำตกบนภูเขาเข้าไปสู่พระราชวังและเขาจะต้องทำให้เสร็จภายใน7 วันแต่เสด็จพ่อให้เวลาเจ้าแค่7 วันมันจะเสร็จทันได้อย่างไรระยะทางไม่ใช่น้อยๆเลยเอาเถอะข้าจะลองพยายามดูหากข้าทำสำเร็จพระราชาจะได้ขัดขวางความรักของเรา2 คนไม่ได้ช่างตีเหล็กเอ่ยปลอบใจเจ้าหญิงจากนั้นก็ขอให้เจ้าหญิงกลับไปรอในวังเขาจะพยายามอย่างสุดฝีมือเพื่อให้งานครั้งนี้สำเร็จให้ได้ช่างตีเหล็กเป็นคนที่มีน้ำใจโอบอ้อมอารีเขาเคยช่วยเหลือผู้คนมากมายรวมถึงช่วยตีเหล็กตีอุปกรณ์ตีอาวุธให้กับกองคาราวานมากมายดังนั้นเมื่อเขาเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากผู้คนเหล่านั้นพวกเขาทั้งหลายจึงเฮและโลพากันหยิบฉวยอุปกรณ์เท่าที่มีมาช่วยช่างตีเหล็กขุดคลองผันน้ำจากลำธารบนเขาไปสู่พระราชวังเจ้าช่วยพวกเราทำอาวุธชั้นเยี่ยมเพื่อจัดการกับโจรปล้นกองคาราวานทำให้พวกเราทำการค้าได้กำไรมากมายเรื่องแค่นี้ทำไมพวกเราจะช่วยเจ้าไม่ได้หัวหน้ากองคาราวานเอ่ยขึ้นพวกเราก็ได้เจ้าช่วยตีจอบตีเสียมสำหรับทำการเกษตรโดยคิดเงินแค่น้อยนิดหรือบางครั้งก็ทำให้โดยไม่คิดเงินขอให้พวกเราได้ตอบแทนเจ้าบ้างเถอะชาวบ้านหลาย10 คนพูดเป็นเสียงเดียวกันเมื่อช่างตีเหล็กได้ฟังอย่างนั้นก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากจากนั้นทั้งพ่อค้ากองคาราวานและลูกน้องของพวกเขารวมถึงชาวบ้านต่างพากันมาช่วยช่างตีเหล็กขุดคลองผันน้ำทั้งวันทั้งคืนพระราชาได้รับรายงานเรื่องนี้ก็ร้อนใจเป็นอันมากกลัวว่าช่างตีเหล็กจะทำงานครั้งนี้สำเร็จแต่อำมาตย์และลูกชายก็ยังคอยให้คำปลอบใจว่าเขาไม่มีทางทำได้ทันอย่างแน่นอนเพราะได้ส่งทหารไปคอยกลั่นแกล้งแอบเอาดินหินไปถมคลองที่ขุดไปแล้วทว่าพวกชาวบ้านก็ได้ไปเห็นเข้าจนได้และจับพวกทหารมาสอบสวนจนรู้ว่าลูกชายอำมาตย์เป็นคนสั่งมาพวกเขาจึงคอยจัดเวรยามเฝ้าคลองผันน้ำกันตลอดสายเพื่อไม่ให้มีใครมาแกล้งอีกจนสุดท้ายคลองสายนี้ก็ขุดสำเร็จทุกคนต่างฉลองกันอย่างครื้นเครงเจ้าหญิงและช่างตีเหล็กก็ดีใจเป็นอย่างมากที่สามารถทำตามเงื่อนไขของพระราชาได้สำเร็จแล้ว1 ข้อส่วนพระราชาถึงกับนั่งอยู่ไม่ติดเพราะกลัวว่าจะต้องจัดงานแต่งให้กับช่างตีเหล็กและเจ้าหญิงดังที่เคยลั่นวาจาไว้แต่ลูกชายของอมาตย์ก็ยังเอ่ยปลอบใจพระองค์อย่าลืมสิพะยะค่ะว่าพระองค์ยังเหลือเงื่อนไขอีกข้อที่มันจะต้องทำตามรับรองว่าข้อนี้มันทำไม่สำเร็จอย่างแน่นอนและเงื่อนไขอีกข้อนั้นก็คือพระราชาบอกกับช่างตีเหล็กว่ามีเรื่องเล่าลือกันมาช้านานแล้วว่าบนเขาจะมีอัญมณีที่แสนล้ำค่าอยู่และพระองค์ก็อยากจะให้ช่างตีเหล็กไปหาอัญมณีนั้นมาเพื่อเป็นสินสอดสำหรับขอเจ้าหญิงแต่งงานช่างตีเหล็กที่อยากให้พระราชายอมรับการแต่งงานครั้งนี้ของเขากับเจ้าหญิงจึงยินดีทำตามเงื่อนไขข้อสุดท้ายอย่างเต็มใจจากนั้นเขาก็แบกค้อนตีเหล็กขึ้นไปบนเขายังจุดที่พระราชาบอกอย่างมุ่งมั่นช่างตีเหล็กเอาค้อนทุบก้อนหินใหญ่อยู่นานจนก้อนหินแตกกระเด็นออกมากระจัดกระจายแต่ก็ไม่พบกับหินล้ำค่าหรืออัญมณีมีค่าตามที่พระราชาบอกเลยสักนิดแต่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้ยังคงทุบก้อนหินต่อไปเรื่อยๆจนแทบหมดแรงในตอนนั้นฝนฟ้าก็เริ่มตั้งเขามาเหมือนไม่เป็นใจให้เขาแต่ช่างตีเหล็กก็ไม่ยอมแพ้ยังคงยกค้อนทุบหินต่อไปแม้แขนของเขาจะสั่นระริกเพราะเริ่มหมดแรงขาก็เริ่มชาแล้ว
จู่ๆฝนก็สาดกระหน่ำลงมาอย่างไม่ปราณี ความหนาวเหน็บจากสายฝนและสายลมที่พัดกระหน่ำทำให้ช่างตีเหล็กหนาวสั่นจนหมดแรงเขาล้มลงไปนั่งที่พื้นและค้อนใหญ่ก็กระเด็นหลุดมือไปไกลเรี่ยวแรงที่จะลุกขึ้นยืนเพื่อเดินไปหยิบค้อนแทบไม่มีเหลือเขาจำต้องนั่งอยู่กับพื้นเช่นนั้นท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนักทว่าในตอนนั้นเองจู่ๆก็เกิดสายฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาเสียงดังสนั่นหวั่นไหวในจุดที่ค้อนกระเด็นตกไปเสียงนั้นทำให้ช่างตีเหล็กต้องยกมือขึ้นปิดหูและหลับตาปีเพราะแสงเจิดจ้าของสายฟ้าเมื่อทุกอย่างสงบลงและสายฝนก็เบาบางลงช่างตีเหล็กจึงค่อยๆเดินไปยังจุดที่ฟ้าผ่าลงมาแล้วเขาก็ต้องตกตะลึงเมื่อพบว่าตรงนั้นมีอัญมณีแสนสวยปรากฏอยู่บนเนื้อหินที่ถูกฟ้าผ่าใส่เมื่อครู่ช่างตีเหล็กดีใจมากรีบหยิบหินก้อนนั้นมาห่อผ้าแล้วสะพายหลังไว้จากนั้นก็แบกค้อนขึ้นบ่าแล้วเดินลงจากเขาด้วยความดีใจหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งช่างตีเหล็กรีบเดินทางมาที่พระราชวังเพื่อเข้าพบพระราชาและเจ้าหญิงจากนั้นเขาก็ได้มอบอัญมณีขนาดใหญ่นั้นให้กับพระราชาและบอกว่าเขาได้มันมาจากบนภูเขาอัญมณีแสนล้ำค่ามีอยู่จริงดังที่พระราชาบอกพระราชาตกใจมากหันไปมองสบตากับอมาตย์และลูกชายก็พบว่าทั้งสองต่างทำหน้างุนงงและเหลือเชื่อเพราะเรื่องอัญมณีนั้นคือเรื่องอุปโลกที่พวกเขาแต่งขึ้นมาไม่คิดว่าจะมีอัญมณีอยู่จริงๆทว่ากษัตริย์เมื่อตรัสไปแล้วก็ไม่อาจคืนคำได้เมื่อบอกว่ามีเงื่อนไขเพียง2 ข้อให้ช่างตีเหล็กทำและเขาก็ทำได้สำเร็จทั้ง2 ข้อสุดท้ายพระราชาจึงต้องอนุญาตให้ช่างตีเหล็กแต่งงานกับเจ้าหญิงในที่สุดโดยที่พระองค์และผู้อื่นไม่อาจทำอะไรได้แม้จะไม่เต็มใจก็ตามเมื่อช่างตีเหล็กได้แต่งงานกับเจ้าหญิงแล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องการปกครองดูแลผู้คนและอาณาจักรอย่างเต็มกำลังทำให้เขาเป็นที่รักของประชาชนทุกคนจนสุดท้ายพระราชาก็ยอมรับเขาเป็นบุตรเขยด้วยความเต็มใจในที่สุด